ในหัวข้อขนาดแต่ลายปันแห้งตัวเก่าเนี่ยหัวข้อนั่นน่ะลายปันแห้งตัวเก่าเพราะเป็นอังกฤษก็เรียกว่า self inspiration เมื่อพ้นมา17 ปีเจ้าคุณได้จุ่ม PhD ที่ออกซฟอร์ดมามีหลานชายคนหนึ่งถามว่าเขาพดไอ้จุ่มที่ออกซฟอร์ดให้เขาบอกเลยก็เห็นที่นั่นโดยสั่งเนี่ยมันได้ทักให้ได้มันมีไปวนเชิงได้ห้องหูมันได้ใครหูเดี๋ยวเลยอ่องอีสักไว้เดี๋ยวเลยจบอีสักไว้เดี๋ยวเลยมีเงินก็มันได้ถามเส้นหนึ่งหัวไอ้ตอบเขามันมีสิ่งอื่นมันได้ถามสิ่งเขาต้องตอบนั่นก็เบอร์สั่งขอถามเส้นนั้นขอตอบเส้นนั้นได้ต่างที่ก็มันได้ไรอยู่เขาต้องกินตอบว่าเส้นอื่นนะหลบโมปันแห้งตัวเก่าถ้าได้ก็เขาได้ออกเส้นไหนใช้ดูเลยโมปันแห้งตัวเก่าผมโมปันแห้งตัวเก่าแน่ขอเขาได้ออกเส้นขอแต่ก็เขาที่ลีเหมือนออกเส้นเอาปันแห้งเส้นไหนก็บริษัทเขาว่าสักไหนโปเขาก็ย้ำอยู่ช่องบนเสาย้ำอยู่3 ปีก็ย้ำเห็นสูงหมอเหล็กไทยเดี๋ยวเมียเขาเนี่ยหมอเหล็กเมียหมอเหล็กคุยกับเขาปันเฮียงนั่นแหละนะมุตีเนี่ยเขาปันเฮียงเขาพอวายมาพอเขาไก่เขาก่อนเนี่ยเขาสมจะเล็กหมอปันเฮียงตัวเก่าเล็กหมอปันเฮียงตัวเก่าอันหมอปันเฮียงตัวเก่าอันเปิ้ลเป็นปันเฮียงมีเหลือเสียหมอปันเฮียงตัวเก่าแหละขึ้นถึง12ขึ้นถึงคำพองในถึงกลางคำพองในย่ำพอถึงหน้ากลางเช่นในก็มีคำพองในจำพอที่ปลายมันเนี่ย10 ขึ้นไรก็มีอันในก็เบอร์สั่งก็หมอปันแห้งตัวเก่าพอมาวนตัวพุทธพระเป็นสาวกเขาหมอปันแห้งตัวเก่านั่นมันจะปันแห้งตัวเก่าซึ่งหือเหมือนสักพอดูตัวปืนเสาสิธาตุมันจะเป็นเจ้าแก่เมืองเป็นเจ้าแก่เมืองเป็น crown prince เป็นเจ้าแก่เมืองแห่งมันจะตัดสินใจว่าเอาการอุบานอุบเมืองนั่นเอาเพราะว่าอุบวานของเมืองพอดแห่งเขาที่เลยเหตุการณ์คนนำในเหตุการณ์ถามคนเมืองเขาไงเขาใครเหตุการณ์คนนำหรือไงนำหรือคนเมืองเขาไงใครเหตุการณ์ถามคนดังกำพาเหมือนจะเมื่อเหลียวในคนนั้นที่ออกโควิดยาโควิดให้เป็นคนเหตุการณ์ถามดังกำพาคนอันเหตุเหมือนจะทางโทรศัพท์ทีวีเขาเนี่ยมันจะเรียกว่าเฮ็ดตักเมืองเขาก็เฮ็ดตักทั้งกำพาเตรียมดีเตรียมลายเนี่ยเช่นในก็เช่นนั้นเฮ็ดตักทั้งหมดเจ้าสีธาตุมันจะใครเฮ็ดจากนั้นถ้าได้อุ้มวางปองเมืองที่เมืองมันเจ้านั้นถ้าได้สืบปุตตินทางมือปองมันเจ้านั้น for him it was too confined มันเก็บมันมี restraint อำนาจมีขอบเขตอำนาจขอบเขตเนี่ยมันจะเปลี่ยนไว้ฉะนั้นมันจะเรียกว่าหักคนเมืองเขาใจมันจะหักคนเมืองเขา plus other people หักปาคนต่างชื่อต่างเคยอันเฮาฮู้อายุเท่าเก่ามันจะออกในห้างในหกกว่าหาตั้งหูเนี่ยหาตั้งหู
ตาหูอันที่ห้องเฮียนเนี่ยก็บอกเป็นลูกขุนในเบิ้นสอนบันที่ในหางในหอเนี่ยเตรียมทัวเนี่ยเปิ้นสอนบันในหางในหอเตรียมทัวกำในกะหาตั้งหูนอกห้องเฮียนตั้งหูอันเกี่ยวกับไปใจเกี่ยวกับพระวาโกนกว่าหาจากไหนกว่าหาด้วยที่ philosopher เขาที่เมืองอินเดียใน philosopher มันใช่ philosopher อันยิบ public ไม่เหลียวเขามี philosophy ทั้งอันก็เขาทำพึกปั้นใจเขาที่เมืองอินเดียเมื่อป่านนั้นมี materialist เหมือนเช่นป่านเขานั่นแหละเหมือนเช่นคอมมิวนิสต์นั่นตรง materialist เมื่อป่านพุทธพระเป็นเจ้าเนี่ยยังมีลองพึกใจมันออกอยู่เหมือนจะมุนเจ้าว่าจะไม่อะไรนะมันจะออกกว่าหาตั้งหูที่เปิดแหกับหาที่โกดหนึ่งตั้งหูที่ไล่โมเดลซ้ำไปจะมันเจ้าใครหูกว่าแทงเจ้ายาวเจ้าเฮ็ดจังไหนนะกว่าเลียบเห็นเอาตัวทั่วexperiment กับเฮ็ดจังนั้นทีนั้นมันจะมีจังไหนมี open mind มีใจมันจะในปุดกว้างไว้ไปว่าเผยผิดเผยถูกอันซีเสียงอยากมือป่านนั่นแหละกว่าตีก้องยาวก้องที่อันกว่านั้นก็เฮ็ดได้แต่พอถึงจะถึงจอมันเลื่อนสุดอันหยาบหรือเบอร์ในเป็นอีสังในเมื่อที่ในเมืองอินเดียถึงมีเขาว่า Jainism เนี่ย Jainism เขาได้มีหมอก15 ล้านกันนะ15 ล้านเขาขาดตัวใจพองนะอดเขาอดน้ำเพราะว่าเขาถึงที่เขาจ้างกลับมาเขานุ่งอันหนาเส้นหนังเขานุ่งอุ่นๆเส้นหนังเขาเส้นไหนมันจะเอาลื่นสุดเนี่ยกว่าจ้างจอมเส้นนั้นนางหึงนางได้หึงตัวลมเขาลงออกหึงกินตั้งกินเอเฮ็ดไรมั่วสมาธิก็สูงใจคนอิ่มน่ะก้อยกาถึงที่สุดมันถึงที่ปลายมันก็อันมันเจ้าใครหู้ตาหู้มันเจ้าใครหู้เนี่ยมันหู้ไรเฮสังโกนนให้มันเฉลิมเยอะเฉลิมที่หังลองเฉลิมแน่มันตีที่ไหนมาก้นอันจังกันแน่ลองจังกันแน่มันอยู่ที่ไหนมาก้นอันหู้แน่ลองหู้ว่าเผยซ้ำก็เฮ็ดออกมันอยู่ที่ไหนมาก้นอันมีเจอกูลองเจอกูในซ้ำลองตามันเป็นอีสังมันอยู่ที่ไหนมามันจะคือหู้จากไหนก้นให้พวกมันเจอกูแหมันลาลิเฮ็ดกว่าเพราะไหนเมื่อนามามันจะเป็นจริงมันจะคือหู้จากไหนมันเป็น philosophical question จากไหนน่ะมันจะคือหู้มันหู้อะไรกว่าจริงdifferent school of thought ในกว่าที่เขาฉะนั้นมันจะหู้อะไรเพราะหู้อะไรเนี่ยมันจะเฮ็ดสิ่งเรื่องชุดไหนมันเปลี่ยนจัดหมดมือพ้องนั่นเหมือนจะนั่นเขาหูว่าปัญจวัคคีย์5 เจ้าปัญจวัคคีย์นั่นเป็นเผยปัญจวัคคีย์นั้นในซ้ำเป็นอมาตย์หลวงนะอมาตย์หลวงในหังในหออันเป็นอมาตย์หลวงโป้มันเจ้าอมาตย์หลวงเจ้าสุทโธนะเป็นอมาตย์หลวงเขาได้ยินยกเจ้าสิทธัตถ์ให้นะแต่เป็นพระแหละเขาออกกว่าจ้างกำเนิดเถิดนั่นบอกมันจะออกมาจังกำในเขาก็ลุ่มล้างเจ้าคำเฮ็ดจังมันเจ้าเขาก็จ้างเคียงเต้งเขาก็มันเคียงเต้งมันเจ้าลื่นสุดอันเผยเจ้าสิทธัตถ์ตัดสินใจมันจะได้ขึ้นกินอาหารขึ้นได้ขึ้นกินข้าวขึ้นเองเขาน้ำนมที่นางสุสาธานะ
ปัญเจ้ากี่หาก็นะโอ้ยก็หาโอ้ยหลีหาก็นะเขาเจอตัวเขาเจอเสียงเขาไม่เคยด้วยมันเจ้านะเขาว่าโอ้เจ้าเนี่ยเขากันเจอเจ้านะเขามาเปิดเนื้อเถื่อนเนี่ยมาพึกโดยพึกเจ้าเนี่ยเป็น30 ปีเจ้าก็มาเห็นคำในมือเตี๋ยเนี่ยเรียบร้อยเจ้าคำในเนี่ยเจ้าเนี่ยขึ้นกินทั้งเยี่ยมอันดีๆกินเขาน้ำนมขึ้นเจ้าเนี่ยเลยเป็นหลายเจ้าเนี่ยมันเป็นแล้วในคำยุ่มเหลือมันยุ่มยำเรื่องสินะคนมี6ก็แต่5ก็เนี่ยว่าจำเป็นไรเนี่ยมันลูกเห็นเขาอ้วนด้วยเขาไปว่า6ก็ต่อ5ก็ต่อ1ก็นะเขาว่าก็ต่อก็กันนะก็ต่อก็เป็นโอ้ยก็กันเพราะโอ้ยก็ว่าอันชื่อเฮ็ดเนี่ยเมียนอยู่เพราะว่าจังนั้นจะเขาเนี่ยวังเวอร์กันคำเดียวเพราะหัวปันแห้งถูกเก่าเนี่ยวังเวอร์กันคำเดียวเพราะเขามี3ก็2ก็มาวางเขาชื่อเฮ็ดเนี่ยไปวันชื่อเนี่ยเมียนเพราะมาวางจังนั้นนะเขากงกว่าอันเขาเฮ็ดเนี่ยนะเขากึดไว้อันให้5ก็ต่อ1ก็5ก็ต่อ1ก็เขาว่าฉะนั้นมันเจอกับนั้นเขาไปไปแล้วนะไปไปเจ้านั้นมันเลยกินนะ we are so disappointed with you we don't want to have anything to do with you anymore ไปไปนะไปกับไกลๆไปกับไกลๆมือพ้องนั่นเลยนะอันเจ้าคุกไขวนว่าเจ้าสิทัดเนี่ยเพราะว่ามันจะหมอปันแห้งตัวเก่าในพระก็เป็นแหละมันจะหมอปันแห้งตัวเก่าลงมันปันแห้งจึงหือเทียงในกลับมาฮอกลาแทงไล่ปันแห้งตัวเก่าในมันมี2อันเมื่อในเราเดือดรัดอันหนึ่งอัน2อันจึงหือในอันดังสุดในก็วนอันหลีมันมีเนินเลี้ยงเห็นในรับสิ่งเมื่อเขาอยู่ในเลี้ยงในเพราะว่าเขาป่องใจว่าตีนเขาอยู่ในมันแรงตีนเขาอยู่มันแรงนะเงาตายมันหลีเพราะเขาป่องใจนั่นเขา appreciate อันนั้นที่ในเพื่อนห้อง appreciation เพราะเขา appreciate อันนั้นเนี่ยอันนั้นก็เป็นการปันแห้งตัวเขาอันนึงเมื่อในเขาเดือดรักอันนั้นความผาลีในห้องว่ามุทิตาเนี่ยว่ามุทิตาในอังกฤษในห้องว่า appreciation เพราะมันใช้ซึ่งอันก็คำฟ้องเขาปิดว่า sympathetic joy เนี่ยว่าจะพูดให้เจอของความ appreciation เทียบอันนึงซ้ำไล่ปัญหาถูกเอาอันทั้งซึ่งอยู่ในเมื่อสายงานมันหลีนั่นเนี่ยเมื่อเขาอยู่ในรับสิ่งนั้นเมื่อเขาอยู่ในรับสิ่งนั้นยังถึกยืมย้ำว่า there's a way out there's light at the end of the tunnel บอกว่าปัญหาอันเขามีอยู่มือเหลียวแน่มันมีลายเกลิดมันจริงที่มีอันยืมอันแน่นะอันแน่ซ้ำเป็นทักอันหนึ่งอันแน่ซ้ำเป็นห้องว่า compassion ไหนนะ compassion ห้องว่าความปาลีห้องว่ากรุณาเนี่ยกรุณาได้คำนั้นได้มันชังลาดบนลาดได้เมืองได้เลี้ยงกว่าเมื่อเหลียวในเมื่อแกเขาถามคู่อย่าว่ายังไปเลยกินข้าวเขาลาลงมุทิตาเดี๋ยวเขาได้พึกอีกหนึ่งนะได้พึกมอง30 มินิกันแน่พึกจอมกันอันเขาไกลโหนะไกลลาดที่ทางตีก็เขาก็เอา6 ข้อ 2ในลาดกันเอา6 ข้อ 2ในลาดก็มืดแน่เขาเดี๋ยวลาลงมุทิตาผมว่าในตัวอย่างมันแทงในอุปมามันแทงนะเมื่อเขาตกอยู่หลีนั่นเขาฮู้ว่าเขาอยู่หลีเขากินหวานท่านนอนรับนะเขา appreciate อันไหนเขาไว้ขาขัดไว้น้ำหนักอันไหนห้องว่าลายปันแห้งตัวกับห้องว่า appreciation คนกำนำได้หมอเฮ็ดอันไหนนะก็เบอร์2พอกินหวานนอนรับไหนแน่
เจอเขาเนี่ยมาวนลองหลีเนี่ยเด็กเขาวนในสันเขาวนลองหลีไม่เจอเขาวนลองหลีไม่เจอปัญหาแต่มีเนี่ยเอาย่ำไปเลยเนี่ยเจอเนี่ยก็ติดปัญหาไปเลยย่ำแบบเลยวนลองปัญหามันจะปัญหาในวนแห่เพราะวนยาวเขาคิดไว้คำพ้องให้วนลองปัญหาแห่อันหลีเนี่ยมันลืมเป็นโมดขึ้นมาวนขึ้นน้ำพันอ่ะอันนี้เขาพึกมาหลายทีนะก้นคำทำนายเฮ็ดมันเป็นอันเขาอันนี้ว่าจังอื่นไงลองโหมลองโจมอันไหนนะเพราะว่าเขาหมอพึกใจเขาหมอโหมหมอโจมไหนมันเป็นไล่ปันแห้งตัวเก่าอันอื่นคำพ้องนี่คำหมอโหมหมอโจมนะกว่าหาทั้งนอกถามว่าเราโหมโจมนะถามว่ามีในปียาถามว่ามีในยากมากเยอะจะไหนกว่าหาเนื้อสินั่นมันเป็นออร์แกนิกนะออร์แกนิกแฮปปี้เนสเนี่ยมันที่เลยออกมาในใจเขาที่เลยออกมาในไปวนตัวเก่าก็บอกเขาเคยละอังกฤษว่า happiness is a habit we need to train our mind to get that habit นะ happiness is a habit เป็น habit หมดอ่ะเพราะเอาพุทธศาสนาวันเนี่ยมันมีผีผ้าผ่านสร้างปันโคงปันอีสังมันมีไปพุทธพระปิฎกโตเป็นโกเนี่ยมันจะพึกเขาคุยกำเนบันไล่ฮะเนบันเท่าไล่พึกไงน่ะเดี๋ยวพึกจึงหือนะเพราะพึกจึงหือสุริกว่าทั้งใจเดี๋ยวลงทั้งใจว่าพึกจึงหือจะอยู่ปานกลางเพราะพึกจึงหือที่ขึ้นน้ำเนี่ยหนีไว้จังไหนการพึกเนี่ยความป่าเลี้ยมว่าจะห้องว่าสิกขาเนี่ยว่าสิกขาความป่าลีเนี่ยความอังกฤษห้องว่า training ความไทยห้องว่าพึกเนี่ยศีลสิกขานั่นเป็น ethics นะพึกผ่า ethics สมาธิสิกขาในพึกใจเขาหนิมปัญญาสิกขาในพึกอกโอเขาลองป่องใจเขาเนี่ยนะมันเจียวมันผายหรือพึกษามันได้คือว่าเดี๋ยวพึกษามันเนี่ยมันจะวันเนี่ยมังปองเนี่ยเขาพึกเนี่ยเขาหมุนตัวพึกหัวในสังเนี่ยใกล้กว่าว้วนลงนั่นใกล้กับเฮ็ดลงนั่นเขาพึกเขาหมุนตัวเหมือนเช่นว่าเขาคาดถึงสี่เบิร์นนี่แหละเขาหมุนตัวนะเขาพึกตั้นหูตัวให้รู้ไอ้นี่มันนุ่งโคเป็นนั้นไว้อีนี่นุ่งโคเป็นนั้นไว้ตัวรู้มันลาดความเป็นนั้นไว้เขาพึกเนี่ยเขาพึกด้วย negative กลนะพึกด้วยลองยอมคนเนี่ยพึกเอาอันถูกใจนั่นมาใส่ไว้ในใจเขามาใส่ป้อมแค่ไม่ดีใส่พึกอันไหนคำนั้นอันลีก้นจะนั่นมีอันดีก็มีก็เขาสมพึกหันกันน่ะพึกหันก็นั้นอันเขาพึกในพึกสันนะพึก negative thinking เขาพึก positive thinking เขาพึก negative thinking เขาจะหมุนตันหูตัวก็เป็นจากนั้นอันมุนไอ้เนี่ยเขาพึกอย่างเขาได้พึกให้ซื้อใจเนี่ยมุติฐานว่าพึกให้ซื้อใจแต่ถ้าพึกให้ซื้อใจในอย่างเนี่ยแต่ด้วยหัดอันลีเนี่ยมีน้ำหนักชิมเขาเนี่ยมีน้ำหนักเจ้าคู่ก็มันจะว่าพึกเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยมันจะนั้นตึกพึกเนี่ยมาเร็วเนี่ยก็เขาพึกยาวเขาพึกกันหรือเขาโจมกันนั่นเขาพึกกันหรือเขาจะลำงายกันนั่นก็เป็นสิ่งนั้นเลยครับเอาไหนมาแชร์กันไหนนะกับใน happiness ว่างนะลองซื้อใจไหนมันจะเลยอยู่ในใจก็มันอยู่ในโอ้แทนกับมาเขาเด็ดในอัน lecture YouTube อันนะเขาเด็ดออนด้วยภาษาอังกฤษเหมือนเช่นห่างโอ้เขาไหนมันมีสองไผ่มีตั้งหน้าไหนตั้งหลังไหนอันตั้งหน้าเนี่ยเขาพูดกันว่า for you our biology ด้วยเนี่ยมันเป็น hippocampus อันตั้งหลังเนี่ยเป็น amygdala เพราะว่าง่ายๆมันโอ้อันชื่อเนี่ยมีตั้งหน้าโอ้อันขีดยังใจเนี่ยมีตั้งหลัง
อกโออันกูมีดังหลังอกอ่อนจะละมีดังหลังนะอันขี้เจอไม่เจออันกูอันเจอหลังอยู่ดังหลังหมดอยู่ดังหลังหมดเป็นห้องว่ามิดละsurvival instinct ในคำพองที่เคยยังอินอยู่มันอยู่นั่นเลยเหมือนพอเสือลำกวางเนี่ยมันดูเล็ดเลียนอินเฮียงมีข่าวของมันตึงเหมือนนั่นแหละโอ้ตั้งหลังนั่นเหตุการณ์พอเป็นสัตว์นั่นเขาจะมีโอ้ตั้งหลังให้โอ้ตั้งนานนั่นมีวะมีอย่างฮิปโปแคมปัสนั่นมีอกโออันโมเทียบทัดไหนอันห้องว่า executive brain เนี่ยนั่นอยู่ตั้งนานนั่นก่อนเนี่ยอยู่ตั้งนานเนี่ยบางปองในเขาแค่ปันอุปมาจังหืดไงวูฟให้ความไตว่าสังไหนอันคู่มาอินน่ะมาในไงมาในนะมาในตัวขาวดังตัวลับนะอันนั้นเอาอุปมาใน psychology มาตั้งหน้าเนี่ยเป็นมาในตัวขาวตั้งหลังในทำเป็นมาในตัวลำ white wolf and black wolf เขาสองตัวเนี่ยเขากินนั่งกินเนี่ยมันคำคมกันนะเพราะอันมาในตัวลำเนี่ยกินเนี่ยตั้งกินมาในตัวลำเนี่ยตั้งกินอันมาในตัวลำกินเนี่ยตัวขาวเนี่ยถึงมากถึงหวานด้วยเพราะเป็นมาตั้งกินอันตัวขาวกินเนี่ยก็ตัวลำเนี่ยตื่นถามหาตื่นถามหาอันนี้มันบอกมาเช่นอื่นไงอันตั้งนาเนี่ยเพราะว่าเป็นใจขึ้นนี่แหละเพราะตั้งหลังซ้ำเป็นใจตกนะตั้งหลังใจตกนะเมื่อเขาใจขึ้นเนี่ยไปวนเขานะอันใจเขากับวนน่ะตั้งวนเนี่ยเป็นตั้งกินมันตั้งวนนั่นน่ะตั้งหลังเขาเนี่ยมันถึงหับไหลเมื่ออันเขาวนว่าอันไหนก็มันเป็นอันไหนก็มันเป็นเมื่อเขาใจตกนั่นเมื่อเขาเป็น depression นั่นเมื่อใจตกนั่นเมื่อนั้นมีตั้งหลังนี่ก็อันเป็น active น่ะตั้งนานนี่เป็น active อันเขากว่า focus อันเขากว่าวนนี่ก็เป็นมาในตัวลำนั่นก็อันกินน่ะมาในตัวขาวนั่นแหละมือนั่นอึบไว้เขามันเรียกมันน่ะเพราะเป็นสักไหนกูวันเนี่ยนะคู่เขาดูเห็นเขาที่กอดใจอ้วนด้วยหรือพี่น้องใจเขาอ้วนด้วยตั้งกินอันเขาเลี้ยงนั่นนะตั้งกินที่นั้นบอกว่าไปอ้วนตั้งกินเขาเลี้ยงน่ะเขาเลี้ยงมาในตัวลำมาเลี้ยงตัวขาวเขาเลี้ยงตัวละน้ำเป็นไล่เขาที่ไหลขึ้นทัดขึ้นเขาเป็นคู่เลี้ยงนะเพราะลัดเขาที่ลัดต่อทุกเห็นน่ะเขาได้การเลี้ยงมาในตัวลำเขาตัวขาวเขาเขาได้กว่า activate อะไรบางปอนในเฮ็ดให้เขากูบางปอนในเฮ็ดให้เขาตกใจอันนั้นในการเลี้ยงตัวลำเลี้ยงดังกินตัวลำเขาบางปอนถ้ามันใจปันแห้งเขาลาดในลองลีมันตั้งเพราะว่าเขาเด็ดลาดในเขาเมเสียอันเขาเข้าใจในการลาดเนี่ยเขาเฮ็ดอะไรดังอันไหนก็สู้เฮ็ดมาอันไหนก็สู้เฮ็ดอะไรหรืออันไหนก็สู้เฮ็ดอะไรลาดในอันลีนดังเพราะว่าเขาเลยถอมเส้นนั้นไหนอย่างมัดให้ถูกเขาเนี่ยมันอย่างมันเหตุการณ์ความอังกฤษว่า receptive ในมือมาในถูกเขาในเหตุการณ์ก่อนเขาอีสังเขามากกว่าเขาจะไงฮับแหละเขาเนี่ยมัน receptive นั่นเป็น support psychology มีที่เมืองกอกนะตะกาเขาก็หนึ่งเขาเป็นห้องพิมพ์อันพิมพ์การ์ตูนเขาพิมพ์การ์ตูนมาในมี60 ปีต่อถึงเร็วตึกพิมพ์เขาชื่ออะไรนะเขามีห้องการหลายห้องการแต่ห้องการอันไหนผู้จัดการมันแมเนเจอร์มันเหตุการณ์มา15 ปีก็ลื่น2 ปีแน่ลื่น2 ปีแน่อันห้องการเขาที่พอนมันเขาแน่
มันไหลน้ำตอนมันขาดทุนมันซุ่มลางมันขาดทุนมันเฮ็ดจังไหนอันเป็น MD เจ้าของมันน่ะซ้ำห้องให้มาลาดพอห้องให้มาลาดนั่นแหละแม่นเจ้าคนนั้นมันหับตั้งผิดมันเจอครับมันเป็นจังไหนขึ้นเถียงขึ้นอันมันเถียงก็มีเหตุมีผลมีหลอกมีตังมันมีหลอกมีตังก็เพื่อสั่งมันอยู่ในการมาหึงนั่นน่ะ15 ปีเดี๋ยวอันนั้นมีทางห้องการอันซ้ำเป็นผู้จัดการใหม่อันไหนซ้ำขาดทุนก้าวไหนซ้ำไหลน้ำยาน้ำตอนกูปีนะครับดัง2 ปีนะเฮ็ดจังไหนแหละเอาผู้จัดการก็เก่าออกจากกูเหมือนกว่าขี้กันนั่นน่ะกันขี้ดังก็เหมือนเนี่ยออกจากกูแบบนักการว่าจังเป็นจังไหนนักการจังเป็นจังไหนเฮ็ดไหนเอากูแบบก็พอเขาก็สอนที่กรุงเทพเขาสอนเขาสอนแน่อันเขาหลักวันไหนจะไหนไม่ออกแน่สามารถถามเขาคำมีปัญหาไหนที่เนิร์ดนาการน่ะคดีเฮ็ดจังอื่นเนี่ยเจ้าหลานเอียนรู้หลานจังก็ออกที่เอาออกกันก็มันให้เป็นก้นหลีก้นคัดจากมาก้อยกับอันพี่ดูมือเหลียวนั้นมันสมยอมรับนะคดีเฮ็ดจังอื่นเขาจะไงรัดอย่างว่ารัดในไม่ออกนั้นว่าจัดการแล้วแต่เดี๋ยวอุบโอ้กันให้2 ข้าวนะ2 ข้าวที่1เนี่ยปกก็มันตั้งเนี่ยลาดองดีละลายปกที่2มาสังเกตลาดองปัญหาปกที่1เนี่ยลาดองดีละลายป้อมปั้นอยู่ในใจเลยกว่าลาจังไงได้อันนี้มันสื่อนะมันสื่อโยไม่ออกที่เลยว่นในใจเลยที่เลยเฮ็ด appreciation ในใจตัวเก่าเนี่ยในข่าวต่าง15 ปีเนี่ยมันคัดใจเฮ็ดโปรเจกต์อันใดมาเฮ็ดการอันใดมาเฮ็ดอันใดมามันอ่อนกว่าอันใดมาขึ้นข่าววนเส้นไหนแล้วในใจเขาเนี่ยก็ไว้คันเฮ็ด appreciate ที่นั่นเอาเนี่ยป้อยเอาในสังเกตหกมันสังเกตหกมันพอหกอันนั้นลาลงได้กันมันก็เฮ็ดจอมเตเนี่ยพอปกที่2มาเนี่ยมันพอมีใจกูในสังเกตลาดองปัญหานั้นมันก็มือเฮ็ดเตลาดพอลาดออกมาลองลีงนะผู้จัดการเนี่ยย่ำใครเอียงเนี่ยย่ำใครยุ่มนะมันใครยุ่มตัวเก่ามันหุบMD เนี่ยนะ managing director เนี่ยลาดลองปัญหาคุยสังกัดในสมัยยองเอาสมัยลาดลองดีนะก้นเป็น MD เนี่ยซ้ำ10 ล้านแทงอัน10 ล้านแทงโปรเจกต์อันขึ้นใครขึ้นอันเก่าอันไหนก็เฮาโฮมกันเฮ็ดมาอันไหนก็สิเฮ็ดมาดีอันไหนก็สิอ่อนโหมาดีลานนี้จังนั้นลานนี้มอกให้3-4 อันพอลานนี้มอก3-4 อันเนี่ยเจ้ากูเนี่ยเอาไฮกับแพ้เด้อันผู้จัดการเนี่ยบอกว่าอันตั้งหลังเหตุการณ์เนี่ยมันใครมาเฮ็ดกันขันตั้งนานน่ะตั้งหลังเนี่ยมันสวิตช์ออฟไปเลยมันปีกแบบมันมาแอคทีฟทั้งนานเพราะใจว่าก็ใจกูเนี่ยเอาไฮกับแปดเนี่ยใจเมตตาเนี่ยขึ้นออกมากขึ้นใจเมตตามันจะไงหัดหันเนี่ยพ้องนั้นมันเป็น receptive เพราะย่อก้นเป็น MD เนี่ยเดลาดเนี่ยลองปัญหาเนี่ยย่ำเป็นด้านในลาดเนี่ยก้นเป็นผู้จัดการในลาดนี่มาใจได้ใจเขาเฮ็ดมาเขาออกมาเขาไหลน้ำร้อนมาอันเจนนั่นเมียนูคุยกับปนมา2 ปีเนี่ยอันถ้ามีปัญหาในคาถามันเป็นอันนั้นอันนั้นเนี่ยมันลาดออกมาห้องคุยว่าเนี่ยลาดออกมาห้องคุยมันก็โจมเห็นขึ้นมาลาดเนี่ยเขาอันนี้เขาจำด้วยหลายทีเขาจำด้วยหลายทีเพราะเขาจะเฮ็ดปังกุมตีจ้องไหนอันตั้งชุดไหนมอย2-3 มินิเนี่ยเขาว่าเขารับตายนะให้กูโก้วนด้วยอันเจ้าเก่าและเฮ็ดมาให้ขึ้นเอากุกเอามูลเจ้าเก่าเพราะยาวไหนเอากุกเอามูลก็นั่นอยู่หิมเฮาสิก็เฮ็ดจังไหนเหมือนซึ่งว่า positive mood เนี่ยนะ positive mood มันดูมีอันไหนเพราะมีอันไหนแล้วก็อุบกันแน่ you don't listen to understand you listen to respond
มันอะไรว่าเขาเคยป่องเจอแล้วเขาถ่อมเปิ้นละนะเขาเคยกีไข่มาพ่อมใครไม่ใช่กีไข่นะกีเขี้ยนก่อนให้กีเขี้ยนอะไรถ่อมในอันนั้นเนี่ยเขาถ่อมมันป่องเจอกันเนาะเขาถ่อมมันป่องเจอกันอันเขาลาดเนี่ยเขาอ่อนในหลาน non-violent communication อันนี้ Professor Marsh Rosenberg เป็น psychologist เมืองอเมริกาฉลองอะไรมันมีอ่ะก็ไล่อันมันลาดนี่นั่นมันปะอันไล่มีเจอคำนั้นไล่ป่องเจอเบิ้นไล่ป่องเจอดูเก่าอย่าไปกู้เขาหัดละค่อยมือเบิ้นลาดก็เขาหมดหอมลีเมื่อนะมันสอนบันในแคบนั้นมันปะอันmeditation การฝึกใจนำโอเคเขาขึ้นที่มุทิตาวันนั้นอันเขาหลับเนี่ยมันเป็นรองอันในใจเขาก็เขาไหวกาขันก้นยีโก้ให้ไหวกาขันอันเขาคัดใจไหวกาขันนาการเขาไหวกาขันลองคัดใจนะ effort and success ทั้งสองอันนี้มันเหมือนกัน some people they make effort but they don't succeed คำพองเนี่ยเขาคัดใจค่อยคำอ่อนเป็นฉะนั้นก็เรียนนะเขารู้เลยไหวกาขันเขาไหวกาขันอันเขาคัดใจนะไหวกาขันเขาคัดใจพอเขามากไอ้เสียที่ไหนเนี่ยเขาเคยเตรียมมันตั้งสุดเขาเคยยองเอฟเฟอร์ตเขายองอันดีมันตั้งพอยาวในสังเกตกว่าลาดนี้อันเขาดีมีอันละนะเขาเคยว่าจังไหนอันที่แน่ๆก็มาเขาอ่อนกันด้วยวิดีโออันหนึ่งวิดีโอคลิปอันนั้นเป็นเลคเชอร์Dr. Rick Hansen ที่ University of California Berkeley มันเตรียมให้ public อันเขามีในมือเขาได้มี3ปับได้ The Buddha's Brain เนี่ยนะออกพุทธพระมันเป็น neurologist psychologist ที่ชั้นCalifornia Berkeley campus ทางอัน some resilience ปั๊บทางอัน some hard wiring เนี่ยอันเท่าที่นี้เนี่ยเป็น hard wiring happiness เนี่ยโอ้เขาเนี่ยมันเหมือน wiring เหมือนเส้นหนังสายไพ่เนี่ยพวกใครเคยลงชื่อเจอเขาเนี่ยมันเกี่ยงนะที่แล้วเจอเรียกมัดไว้ hard wire เนี่ยเจอเรียกมัดที่หิ้วมัดเนี่ยมันลานง่ายๆเว้ยที่แล้วใครวนลองดีมันเธอแค่วนลงดีมันจะเอาซีสองอันในลัดนี่นะเหมือนเจ้าหนังในกองแปลงเจ้าไหนเนี่ยในกองเจ้าไหนในแก้วเจ้าไหนเขาได้ใส่อีสังเพราะใส่สีเหลืองไว้นะมันเหมือนเส้นหัวเขาใส่ negative thinking ไว้เขาจะเลยเอาแทงสีเนี่ยเอาสีเขียวสีสองเจ้าเนี่ยมัดเตียนแบบปองว่าที่เลยเอา positive thinking เนี่ยมัดเตียนง่ายๆก็อันนี้อันไล่มันได้ง่ายๆก็อันเฮ็ดมันเนี่ยยากอันเฮ็ดมันยากเขาพออยู่มันในสิเลยเฮ็ดเนี่ยยากอันมันเดือดลาดแน่ลาดร้องแน่ก็เป็นสังเขาหลุดเลยเฮ็ดอันนั้นเนี่ยเขามี negativity bias เนี่ย negativity bias เนี่ยเยวันเนี่ยมันจึงว่าเขาเฮ็ดการในมี10อันนี่แหละนะ5อันนี้เป็นอันลีมันอันเข้ม5อันนั้นเข้ม4อันนั้นกลางๆนะลีก็มันจะให้มันจะอันได้เป็นลองจ้า10อัน5อันลี4อันกลางๆ1อันซ้ำมันลีตุ้มเถิดใจนะเพราะจำเด็กเขานอนมาเขาติดคุกใจอะไรอันได้คุกใจอะไรอันนั้นอันเดียวอันดีตุ้มเถิดใจนั้นอันเดียวมันบอกว่า90% to 10 10% เนี่ยมีเฮียงหรือ 90% เนี่ยบางปอแล้วเขาเคยว่าสิ่งหนึ่ง20-80% เนี่ย20-80 theory 20-80 theory ในสิ่งนั้น80% เนี่ย 80% เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยมันหลี
เป็นอันหลีมัน 20% เนี่ย20% เนี่ยไปเหมือนใจตึกจะเลยคัดใจก้อยกับอัน 80% เนี่ยเขาคุกจะอะไรมันอยู่จะไงคุกจะอะไรเนี่ยเขาคุกจะอะไรมันหมอก20%เลยมีแดงมี 80% เขาก็คุกจะอะไร20%ลองหันเจอเนี่ยมี20%เนี่ยนะเขาทำใกล้กับวนลงมันเนี่ยวนเป็นกายแล้ววน 80% นะปันค่ายามัน 80% 80-20 theory เพราะเป็นจังนั้น over time เพราะว่ามันหึงมากไหนอัน20%นะเขาหันถึงว่ามันกับมี80แบบอัน80นะหันถึงว่ามันเป็น20แบบอันนี้อันห้องว่า delusion เนี่ยนะ delusion of perception ว่าเพราะเป็นผาลิดว่าสัญญาวิปัสสนาเนี่ย delusion of perception อันนี้เขามันละง่ายๆมัน 80-20 theory กดได้ว่าสักนั้นเอามีลองยินนำน่ะเป็นอีตั้งเสตั้งจัดเอากบของบุญเป็นคู่เขาก็ลีลูกเห็นเขาก็ลีผู้อู้เปิงเขาก็ลีก้อยกะอันมันมีอยู่เหนือเผินเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นเอียงนะมันเป็นปัญหาแค่นั้นปัญหาเนี่ยมันเลยข้าวยำหนักมันเนี่ยมันกินข้าวยำหอดหนังอันเฮ็ดเย้ากะนะอันตั้งโกนเฮาอันมีน้ำกัดมามีที่เฮาดังดูเห็นอันมีน้ำกัดมามีที่เฮาอันออกกะมีน้ำกัดตั้งขันซะนั่นแหละเพราะว่าเขามีปัญหามันเขาลืมเบ็ดหมดเขาลืมเบ็ดหมดอันไหนอันเขาอัน negativity bias เนี่ยออกเขาเนี่ยมันก็ bias ไป negative เพราะ positive ตั้ง negative เพราะครึ่งกันได้แค่จังว่าอันเมื่อกี้เนี่ยเขาว่า 10% ตั้ง 90% ยังกับเคส negativity ไรพออวยเหมือนเช่นว่าโอ้มือเหลียวไหนเมืองไทยเป็นเช่นนั้นเช่นไหนพี่น้องไทยผิดกันเป็นนั้นเป็นไหนเนี่ยคนเนี่ยจะทุกข์หมดก็ไปสังมันกับวนอันหลีก่อนนะเขาหันอ่ะอย่างเขาพยายามกับหันดีเลยมายามกับหันไทยทางเมืองมานะไทยในเมืองเวียดนามได้เขากว่าเมืองเวียดนามหมู่2 ปอก็ให้มันหันเขาอันเลยหันในลิกในลายอันเปิดลาดกันคนที่เมืองลาวเขาที่เมืองไทยเขาที่เมืองอัสสัมเมืองอินเดียเขาเมืองอรุณาชลประเทศเขาทำกับฮอตมากเขาทำกับฮอตมากกับหันมาเฮ็ดซึ่งไหนแหละกับตัวที่แล้วก็อันนี้เนี่ยมีอยู่รู้อันกัดแขนมันเนี่ยมีอยู่รู้บอกกับตัวในปืนก็มีอยู่รู้เนี่ยมันเป็น balance กันอีกนั่นน่ะเพราะอังกฤษห้องว่า perspective เนี่ย you get some perspective เพราะมันใช้ซึ่งนั้นน่ะ negative เยอันนี้เพราะมันมีมาไหนมันอื่นเท่ากับแบบเลยมันอื่นเท่ากับแบบเพราะมันอื่นเท่ากว่าเนี่ยโอ้ตั้งหลังเขาในเหตุการณ์นั่นเนี่ยเขาวนสังเกตมันดูผิดกันนำใช่ไหมข้างในเขาอ่อนกันด้วยอันริกแฮนสันนั่นนะมันลาดป้าตัวทบมันนั่นแหละตัวทบมันที่ห้องเฮียนในอ่อนกันทอบด้วยเองกัน Wow. So what I want to do here, if I could, is share with you a very simple yet powerful method grounded in neuroscience for turning passing experiences into lasting structure, useful structure inside our brain. In other words, turning experiences into the happiness or the resilience or the other inner strengths that we really want inside ourselves. I sort of stumbled on this method when I was in college, but to explain the context, I have to take you back a little before into my own up and down childhood. So I grew up in a loving home of good parents, intact family, but I was very, very young going through school. I have a late birthday and I skipped a grade. And that combined with my kind of shy and seriously dorky temperament, you know, skinny, glasses, picked last for baseball, the whole thing. Well, what it led to were lots of experiences of being left out or put down by the other kids in school. Now, what happened to me was very small compared to, unfortunately, what happens to many, many other people. But we all have normal needs to feel cared for, to feel cared about. We're the most profoundly social species on the planet. You know, as we evolved in the Serengeti, exile was a death sentence. Causes have effects. And if we don't get the supplies that we need, bit by bit, it's kind of like we're living on a thin soup.
You can survive, you can make it, but there's a hollowness and emptiness inside. In my own case, hopefully this will work, yes, I ended up with lots of bad thoughts and feelings inside of me as a result. Then I went off to college, and I began to notice something really powerful and interesting. Some small good thing would happen. A girl would smile at me in the elevator. Some guy would throw me the football, an intramural football, and say, "Good catch, Henson." That was really good. Or guys would invite me to go out for pizza. Basic stuff of everyday life. And then I would have an experience, right? I would feel a little included, or a little wanted, a little appreciated. Then the question is, what would I do with that experience? If I dealt with it like I usually did, which was to kind of ignore it, let it pass along, I kept feeling lonely and inadequate. But I began to notice that if I did something different, if I stayed with it a dozen or so seconds in the row, it felt like something was gradually coming into me that was actually good. And I began feeling better and better and better and more confident. Any single time I did this, wasn't a mind-blowing moment. I had a few of those through other means. But the good things really did add up over time for me, definitely. And now, years later, many years later, as a neuropsychologist, I began to understand what I was actually doing. It wasn't just changing my mind. I was actually changing my brain. That's because, as the neuroscientists say, neurons that fire together wire together. Passing mental states become lasting neural traits. Bit by bit, I was actually weaving these resources into the fabric of my brain and therefore my life. There are many examples of the ways in which mental activity can change brain structure. For example, taxi cab drivers in London at the end of their training have a thicker brain in a key part called the hippocampus that does visual spatial memory. In a different kind of example, I don't know if anybody in here experiences stress, right, occasionally. Well, if we have the experience of stress, that releases cortisol in the body, it goes up into the brain. Cortisol gradually stimulates the alarm bell of the brain, the amygdala, so it rings more loudly and more quickly, and cortisol weakens. It actually kills neurons in the hippocampus, which besides doing visual spatial memory, calms down the amygdala and calms down stress altogether. So this mental experience of stress, especially if it's chronic and moderate to severe, gradually changes the structure of the brain, so we become progressively more sensitive to stress. All right. The mind can change the brain to change the mind. Knowing this is really valuable because the inner strengths, to go back to the beginning of my story here, the inner strengths that we all want, happiness, positive emotion, determination, feeling loved, confidence, the virtues, the executive functions, those are all built out of the brain. The question is how to actually get them into the brain. The interesting thing is that most of the wholesome qualities of mind and heart that help us cope with life, including coping with hard things, and have a lot inside ourselves to give to other people, most of those inner strengths are built from positive experiences of those strengths. If you want to feel more confident, for example, have more experiences of accomplishment or coping. If you want to have a more loving heart, practice more moments of compassion or kindness for others. The problem is that to get these experiences into our brain, we have to overcome the brain's hardwired negativity bias. This negativity bias means that the brain is very good at learning from bad experiences, but bad at learning from good ones. In other words, good experiences kind of bounce off the brain unless we do a little thing that I'm going to tell you about in a moment. Meanwhile, bad experiences sink right in. The reason for the negativity bias is that our ancestors had to pay a lot of attention to bad news because if they survived it, they had to remember it forever, right? Once burned, twice shy. These days, we have ordinary experiences of this. Think about a relationship you're in, right, with someone you live with, work with, sleep with, whatever. Let's say 10 things happen in a day with that person. 5 of them are positive, 4 are neutral, 1 is negative. Which is the one we tend to think about as we go to sleep, right? That's why a lot of studies show that a good long-term relationship typically needs at least a 5-to-1 ratio of positive to negative interactions. That's a cautionary tale, right? All right. So that's the negativity bias.
it creates a fundamental bottleneck in the brain that creates a weakness in both informal efforts and formal efforts to grow, to heal, to train ourselves in different ways. Whether you're a psychologist like me or a meditation teacher like me or a corporate trainer, a coach, a parent, I'm also a parent with my wife, or you're trying to help people in one way or another, we tend to be very good at activating positive mental states. But are we very good at helping people install them in the brain? I don't think so. There's been this long-standing assumption that if we just get a good thing going, somehow it will sink in. What can we do? We can learn to take in the good, to pop open this bottleneck in the brain, and gradually weave good experiences into the fabric of our brain and our life. So I thought we could actually do it here right now. Something experiential, all right? It is Marin County. I thought we could go for it. So we'll just try it right now. It's a little weird, a little artificial. Why not? All right, just go for it. So I'll take you through this kind of informally, then I'll explain what we just did. So if you could, bring to mind someone that you know cares about you. It could be a pet, could be a group of people, could be a person in your life, in your past. It doesn't really matter. What you're trying to do is have a good experience, a simple good experience of feeling cared about. You're trying to help the idea of this person or the image or a memory become a feeling. Okay, want to try? And then once you get it going, you're moving out of concept to experience. Stay with it. It's kind of a critical mass of time, a threshold. Things have to last long enough in our experience to transfer from short-term memory buffers to long-term storage, including emotional learning. And meanwhile, you could sense that this experience is going into you. You're absorbing it. It's sinking into you, feeling loved as you sink into it. A simple moment, 10, 20 seconds, usually won't change our life, but bit by bit, it can really make an enormous difference. I'd like to tell you the little steps of taking in the good. They're very simple. I even have a clever acronym that you can use to remember them. Our daughter thought of the last word of the acronym, very important, so I want to give her credit. So in the first step, have a good experience. We've got to activate it. We've got to get it going, right? The brain is like an old school cassette recorder. It records the music by playing it. We have to have an experience. In the second step, enrich the experience. Help install this activated mental state into your brain as a neural trait. Let it last, help it grow in your body, help it become increasingly intense. Give yourself over to it. And in the third step of taking in the good, absorb it. Sense and intend that it's sinking into you. This will prime memory systems. This will sensitize them so they'll be more efficient at encoding the experience into neural structure. And then, if you want to, the optional step is to link the positive experience with something negative. You got to be a little careful about this because you don't want to be hijacked by the negative. But if you can stay strong with the positive, it will gradually associate with the negative. Neurons that fire together wire together. And it'll go into the negative to soothe it, ease it, even gradually replace it. And you can use this step of taking in the good, where you're linking positive and negative, for yourselves or for children or for clients, students, or others you care about. You can use this method to heal old pain or neglect, whether in adulthood or childhood, even reaching down into young parts of yourself. To kind of sum it up here, we have 4 steps that become an acronym HEAL, H-E-A-L. It's an easy way to remember it. Have it, all right? Enrich the experience to begin installing it in your brain once it's activated in your mind. Absorb it, and if you like, link it, so it really becomes a part of you. Now, this may seem a little complicated. We all know how to take in the good. We all know how to help some good life lesson land, some good experience with other people. We know how to let these things land. In a nutshell, this whole thing boils down to, all my verbiage here, to 4 words. Have it and enjoy it, right? Especially enjoy it so it becomes a part of you. This is not about covering over negative truths, right? Paradoxically, the more we take in the good, we're more able to see the bad and do something about it.
In fact, this is about taking control of the brain's Stone Age bias, right, in the 21st century, to excessively focus on the bad and over-worry about it, right? Any single time we do it isn't going to change our life, but the gradual accumulation, both in the flow of our day and at special times if we want to, like at meals or at nighttime before bed or after meditating or a workout, we can gradually build this up inside ourselves. I think of it as the law of little things, right? It's usually lots of little bad things that take us to a bad place. And it's lots of little good things that take us to a better one. There's that saying they have in Tibet. I think about it often. They say, if you take care of the minutes, the years will take care of themselves. I find that so hopeful, isn't it? Right? What's the most important minute in your life? It's the next one. Right? Can't do anything about the past. A few minutes into the future, we start losing a lot of influence. But the next minute is a phenomenal opportunity for us. Like me back in college, or any one of us today, or over the course of this evening, what will we do with the most important minute in our life? Right? And especially, what will we do with the good that's authentically available to us in it? Will we waste it, or will we, a few times a day, or even more, actually take it into ourselves? For me, there's a Buddhist saying that really speaks to the heart of the opportunity in the most important minute of our life. It goes like this: do not think lightly of good, saying, it will not come to me. Drop by drop is the water pot filled. Likewise, the wise one, gathering it little by little, fills oneself with good. So, may you and I and all beings everywhere, little by little, fill ourselves with good. So, thank you. มันเป็นพุทธภาษามันเป็นคนนิทราชนะคนสอนทราช meditation teacher ทำ corporate trainer ในสอนพันธีcompany อันนี้อยากจะไหนให้คนเนี่ยอย่าไปเจอตัวให้หมออยู่ซ้อมกันให้ไปวนเขาดีใช่ไหมมันสอนเป็นใช่ไหมอันเมื่อใครในฮิวเนี่ยนะ HEAL ฮิวเนี่ยอันนี้เป็นมุติตาบอกว่าใครวนลองดีเนี่ย H เนี่ยเป็นลองดีเขามีลองดีเขาวนตัวหมดไหนวะจีกดให้เนี่ยคู่กูก็ดูเห็นกูก็ป้าเจ็มคนเหตุการณ์นะคัดเจอหวังมันเนี่ยเมื่อเราถึง6-7 โมงเนี่ย7 โมงไป5 นาทีคัดเจอกูก็ครูก็คัดใจแต่ได้มาสอนเด็ก1 ชั่วโมงเนี่ยคัดใจหางเฮียนอันหางเฮียนเมื่อไหร่ก็มีอันหางเฮียนมาหลายปีเมืองก็มีดูเฮียนก็มีเมื่อไหร่เนี่ยอันคัดใจก็ขึ้นเฮียนห้องเนี่ยห้องอันเนี่ยเฮ็ด activity อันเนี่ยอันก็มีมีกูก็อันไหนเป็น H นะซ้ำที่ไรให้สิ่ง enrich นั่นน่ะเขาโดดไหลขึ้นวนนี่แหละเอากุ้งเอามูลขึ้นโจมขึ้น you have to enjoy your effort เดี๋ยวไหลขึ้นวนขึ้นอันไหนแหละเอากุ้งเอามูลตัวเก่าเป็นปิติทำตัวเก่ามันเป็นแห้งตัวเก่านะแห้งอันไหนมันเกิดออกมาในหมู่โฮเช้ามันเป็นออร์แกนิกนะเป็นออร์แกนิกพอเราแอบซอร์อยู่นะแอบซอร์แบบนี้ได้มันลาได้มันบอสเรื่องเห็นน้ำอันเจ้าครูสอนเนี่ยเจ้าครูสอนอันกว้างๆเนี่ยสอนเป็น9 วัน10 วันแอบซอร์นะจะแอบซอร์สังเกตไหนพอเขาวนลองเขาคัดใจนะเขาเดินกับวนลองก้นต่างก็คัดใจเหมือนจึงดูเห็นบนไหนนะที่ห้องอินจันสุงกอลีที่จันจอมตรงองคนไทยกอลีเพราะว่าเขาวนลองตัวเขาคัดใจหมดแนวเนี่ยนั่นก็วนลองตัวเขาคัดใจในวงแนวเขาได้กับวนลองต่างก็กับวนลองคู่เขากับวนลองอ้อยกอเขาวนลองกองยาวกองเมื่อไกลดร. Rick Hansen มันว่าใช่ไหม12 seconds about a dozen seconds นะ25% 1 minute แค่ไหนย่ำมี1 minute คุยจะคู่ได้เอาหึงอีก1เอา1 ครึ่ง minute นะเอา30 seconds วนอีกอันในที่อีกชุนวน30 seconds พอวนสัก
อกอเขาทั้งหน้าฮิปโปแคมปัสมันเฮียงมาเพราะมันเฮียงอันฮอร์โมนอันมันเฮ็ดออกปันในซ้ำห้องว่าออกซิโทซินไงอกดังหลังเขาเนี่ยอันมันฮอร์โมนอันมันเกิดออกปันในซ้ำห้องว่าคอร์ติซอลฮอร์โมนเขาก็เปิงกันอันนี้แอบซอบเนี่ยเมื่อกี้มันบอสับแรงนี่นะอันนี้เขาเป็นลายสับแรงเนี่ยโป้ว่าเขาเฮ็ดจากไหนมันนำยาวเนี่ยเขาควักกว่าให้ควักกว่าถึงทีแล้วควักกว่าถึงมือตีเนี่ยคู่เขาโปเมเขาทั้งโอ้ยโกลีเขาเพราะยาวเนี่ยควักกว่าถึงก็อันเท่ามันบ่มืดนั่นก็อ้วนลองเขาคัดใจและ appreciate เขาเพราะยาวเนี่ยควักกว่าถึงทีแล้วควักกว่าถึงก็อันยามทัศสังเขาก็อันยามวางเขานั่นโป๊เขากวาดด้วยก็อันเข่งเขาก็อันยามวางเขานั่นนะก็อันหันเลี้ยนั่นเขาก็หันเขาคัดใจมันก็คัดใจหรือเขาก็หันลองดีมันไงก้นในห้องกูมันน่าจะนั่นมีลองกูมันตีตัวก้นนั่นแหลกลายได้มันหูน่าจะเขาได้มันแหลกลายก็เบื่อเขาหมดปันแห้งตัวเขาหมดปันแห้งตัวเขาเพราะว่าเขากัดลาดตัวมันเนี่ยก็เขาที่เอาลองดีได้ลาดนะเหมือนเช่นนั้นแอมตีมือแค่นั้นลาดออกไม่ได้เจอที่กรุงเทพนั่นที่เป็นเช่นนั้นก็วันนั้นเขาอ่อนกันเฮ็ดด้วยมอย3 มินินะ3 มินินั่งดีๆนั่งเนื้อตังเนี่ยนั่งให้ตัวเขาในซีเหตีนก็เอาไว้หิมกันเนี่ยเขาในมือเนี่ยเอาไว้เอาซ่อนกันไว้เอาไว้เนื้อตัดเขาเห็นเพราะยาวไหนก็หัวก็ไว้ซีด้วยซีนะด้วยซี keep your body straight keep your head straight look ahead กับนายทำรับตาตัวเตะรับตาไงเอาถอยใจเข้าถอยใจออกนะเพราะถอยใจเข้าเยกันนับ1 2 3 4 5ถอยใจออกก็นับ1 2 3 4 5ให้จังถอยใจเข้าลอยๆถอยใจเข้าลึกเลยมุกุบออกอีกหนึ่งslow and gentle breathing count 1 to 5 as you breathe in also 1 to 5 as you breathe outกับนายกูก็อ่อนขันวนขึ้นบนไหนดูตั้งวันจะก็คัดใจเฮ็ดอีสังมาเนี่ยวนยาวหนึ่งคำไหนเอากุ้งเอามุนเจ้าก็เจ้าก็เป็นคนคัดใจ be proud of your effort เอากุ้งเอามุนลองคัดใจดูกันถึงมือกำลังต่อถึงมือเหลียวแน่เฮอีสังมาละตายนะขึ้นวนขึ้นอันและอันนั้นเสียเอากูเอาวนเจ้าก็โอเควนปะอันลองปวดมา2-3 วันก็เลย2-3 วงก็เลยมันปวดมาหึงกายก็เลยมือเขาตอบเขากดให้อะไรคัดใจเส้นตอบเขาไม่เอาอันจากไหนเอาขึ้นวนขึ้นอะไรเอาคงเอามุนเจ้าเก่าอย่าไปเปิ้นมาเอาคงเอามุนเฮาพอเปิ้นมาเอาคงเอามุนเฮาจังให้ซื้อใจไรไหน
các số lòng sư trở này thì mi nơi mưa bữa nữa bố hôm một ở cùng ông muốn cho cậu này nè các số lòng sư trở này mi nơi mưa họ the key to your happiness is in your hand อย่าไปเกรงใจเขานะวนขึ้นลองจะเขาคัดใจนะอย่าไปเกรงใจเขาวนที่ว่าวนให้เขาเต็มใจเป็นโกนให้หมอเอากงเอามุนเจ้าเขาก็อังคิดแทงคองเนี่ยพนว่าเพราะหมอเอากงเอามุนเจ้าเขาเนี่ยพนว่า dignity you preserve your dignity กับนายช่างเจอเป็นลูกเฮียนก็ขึ้นหลากหลายใจจะเขาวนที่คู่เขาเลยคู่เสียก็แต่ที่มาสอนเขาเนี่ยและคัดใจหางเฮียนจังหือเนี่ยก็วนด้วยเอาเนี่ยเอากงเอามุนคู่ก็นั่นนะคู่เขาก็จังนั่นน่ะก็วนด้วยลูกเฮียนเขาเนี่ยนั่นก็วนด้วยคู่หนังกันอันคัดใจทำเหมือนในนั่นก็มูปนมา4-5 วันปนมา4-5 วง4-5 เดือนเช่นแล้วเอากงเอามุนกันอันไหนควักออกตั้งนอกนะ you extend your appreciation to someone else วนแทงคอเพราะอย่าวนแทงคอพอวนจังนั้นนะDr. Rick Hansen ว่ามันคือ lasting passing experience becomes lasting structure passing experience นั่นแหละเป็น experience เขาตรวจทบเขาอันเหมือนจากหนังล้มเป่าเลยมันไม่หายกว่าคำเดียวนั้น passing just passing ลองซื้อเจอสิ่งนั้นมันดีเป็น lasting structure มันดีเป็นโครงสร้างอันอยู่ไว้มันกึมนะโอ้เขาเนื้อใจเขาลองซื้อเจอเฮียงเจอเฮียงวนมาจำกันหมดก็ได้เขามีอันดีวนนาอันเดียวของมันนั้นโดยที่ทีวีเนี่ยด้วยการสอนการเห็นเนี่ยโดยที่ guiding philosophy เนี่ยโดยที่ลูกเห็นอันเห็นยาวกว่าเนี่ยโดยที่คู่เขาคู่ข้อเนี่ยgood experience เนี่ยน้ำวันนั้นเนี่ยในวันนั้นเราเฮ็ดสารเรา enrich it เราใกล้ขึ้นกว่าเจอมัน you need to revisit ใกล้เจอมือเดียวนะเขาถึกใจเพราะอยากคำไหนเขาขึ้นไข่ใจเขากว่าคำไหนก็วนถึงพ่อแม่เขาลุ้นหนังคือเด็กมาจะเป็นคู่กอดเด็กมาเป็นคู่ที่กอดได้เลยจะเป็นลูกเห็นไหนมาเป็นที่ลูกเห็นที่กอดได้เลยพ่อแม่เขาคัดใจมากนะการด้วยลองเขาคัดใจเลยเอาคงเอามุนเขาด้วยอย่าไปเอาพ่อแม่เขาก่อนแจกพ่อแม่เปิดนะเราลายมันสายงายมันเหมือนกันเขาคัดใจมากเพื่อเขา
ฝึกวนจังไหนเอาไหนเป็นเมย์เขาเนี่ยหมอลิกได้ในใจเขาเนี่ยเป็นจังอยู่เป็นว่าเมย์เขาเนี่ยพวกเขาเกิดมาขอหังเฮียนเอาไว้แต่เขาพอเลยกว่าเฮนดิสันสอนออกซฟอร์ดคำเดียวเนี่ยในใจเนี่ยเป็นจังนั้นเอากงเอาหมุนเขาเจ้าเมย์เขาหมอลิกมันมือเลี้ยงเนี่ยเขามาเป็นรอยอย่างนั้นมันหลุดหมดนะเอาลายมันเพราะว่ามันเมียเขาหมอความมาหมอความอังกฤษหมอลิก็มันหลุดหมอรู้แต่เพราะว่ามันคุมทนก็ก็ไว้พระพุทธกายะอยู่หนึ่งปอกอย่าปอกอยู่เยอะเลยก็เมืองสิงคโปร์เมืองไทยก็เลยมาก็ไว้พระมาก็ญาติโยมมาเขาเก็บออกกรรมเพื่อนไรเพื่อนรัดสังคมปองแรงคุยกับปองสปอร์ตระความมันมีว่าอภิโยเนี่ยสปอร์เนี่ยความรัดเลยนึกความมีเขาเนี่ยมันพบปองใจความรัดเพื่อนก็เป็นปองใจนึกความเพื่อนเอาคงเอาหมุนจากนั้นกูโกเขามาเอาคงเอาหมุนพ่อเมย์สองเจ้าป้อมใจที่นั้นบางปอนเขากล่าววนด้วยอันคำปันเขาอะไรไงอันเขาปันเขาอันเขาขัดใจแต่เขาเนี่ยเขาขอด้วยเนี่ยเฉลี่ยเขาก็ทุกข์ใจเขาก็ทุกข์ใจก็ด้วยเขาขัดใจก็ในคำดึงสุดเนี่ยจำก็จำถึงข้าวกินข้าวเขาวนถึงคนมือคนหูนะคนโตถ้าเอตมเขาพักยึดตามันง่ายนะกับไว้นำนัก appreciate เขากำในกาวนถึงป่าเจ้าให้เจ้าหน้าเจออันผูกเขาวนป่าเจออันเป็นผูกโถลิ้นงาเสร็จแล้วเฮ็ดเป็นน้ำมันอันเป็นเฮ็ดคือมีแทงผ้าผ้าพื้นคนเฮ็ดหมอเฮ็ดหวานคนเฮ็ดโจลองคัดใจเขาทั้งหมดมาโฮมกันที่เป็นเขาเฮ็ดตาเหมือนจากอันน่ะห้องเฮียนที่เขาอยู่แต่ได้เป็นมาห้องเฮียนเย็นหลังก็เลยมีคนขัดใจหลายภายหลายป่าคนเฮ็ดไม้คนเฮ็ดเหล็กหมอมือคนเฮ็ดปูนพวนโหคนอันขอบข้างเขาอันอยู่หิมเขาใช่ไหมเป็นคนขัดใจน้ำหรือคนขานเป็นคนหลีน้ำหรือคนหายขึ้นติดตัวเก่ากันนะขึ้นมาโดยลมเข้าลมออกขึ้นมันจึงเมื่อติดเมื่อไก่จำเดียวโดยขึ้นลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกขึ้นมาวนทางอันวนขึ้นลองเจ้าเขาคัดใจทางอัน
มันให้เอาเจ้าคู่เขาทัดปับหลักสูตรอันเจ้าคู่เขาทันพาโคมกันนะสองจุ่มเฮ็ดมานั้นเขาขึ้นทัดขึ้นเขาเหยาสองปับมันเขาก็โจมตัวทุกเขาติมันเขาก็สังหาขึ้นอยู่ลีขึ้นเคยเขาเฮ็ดเหยากันอันไหนสองอันในนะเขาก็โจมเอาคุมเอามนเจ้าก็โอเคยาวมึนตาขึ้นไหลคำนั้นอันเขาว่าครับเมื่อไกลเนี่ยเป็นอย่างเนี่ยฮิวนั่นนะ HEAL HEA สามอันในเขายาวกันเมื่อไกลนั้นอันตัวเรื่องหันเสนมันเฮ็ด H ทั้ง E ไง haven't enjoyed เพราะว่าเขาเฮ็ดสามอันได้นะลื่นสุดในเพราะว่าเขาเฮียงอันเฮียงโจมซื้อในเจ้าเนี่ยนำมาเนี่ยลงลี้ลงจ้าเนี่ยมาพากันเนี่ยวนเอาอันนั้นlink positivity and negativity มันบอกว่าเพราะเขาด้วยเลยใช่ไหมเขาเป็นเขาไล่ perspective อย่างเขาหันกว้างมัน balance healing อันนั้นไหนตาได้ยดยาขึ้นไปเจอเนี่ยเมืองโฮมตุเมืองไหนอันอังกฤษมาอยู่ก่อนในเมืองไหนมาอุกันในเมืองไหนอันลีมันก็มีอันจ้าก็มีก็ healing ในมันเกิดขึ้นสิบเพราะเขาเตรียมปุ่นว่าเขาลาดลงดีแล้วนะลาดลงดีแล้วก็เบอร์เซ็นนั้นก็บ่มี healing ในเกี่ยวกับลงนั่นนะไว้เสร็จแล้วเศร้าขอมันนะใจเขาเนี่ยมันเป็นใจอันหมัดเจ็บไว้เนี่ยก็ถ้วยที่ไหลก็เขานำกันถ้วยกันก็เปลี่ยนจังไหนเขานำกันถ้วยก็เปลี่ยนจังไหนก็เป็น healing ในหลายๆมีนั้นเตที่แล้วเนี่ยเตียนง่ายๆมันเนี่ยเตที่ positive thinking เตที่มุติตาให้นะเอาไขว่านนะตามอันแรกมันมีหนมันเป็นเตรียมไว้ auto trait นะ science reveals how meditation changes your mind brain and body เหมือนจังอันเราเฮ็ดมือเหลียวเนี่ยมันหลากหลายจังหือนะถ้าอันห้ามรับเหมือนนั่นเป็น compassion science นั่นเป็น Oxford handbook เป็นพิมพ์ออกที่จันทร์ Oxford อันเขาเจอตัวลมเขาลมออกเมื่อไกลแล้วเจอขึ้นตัวเจอเนี่ยอันที่นัก education เป็น mindful education workbook มีจังไหน but เอาสติปัฏฐานเห็น mindfulness มันก็เจอ mindfulness and mindfulness for children มีดังนั้น the mind and the brain เป็นการค้นคว้าอะไรฉะนั้นอันเขาเมื่อไกลนะอันเราเฮ็ดกว่านั้นมันทำเป็น self compassion แทง stop beating yourself up leave insecurity behind อันเราฉะนั้นมีใน YouTube บทเนี่ยนะมีใน YouTube บทอันเขาอัดอันเรามันในก็เขาอัดไว้เพราะอยากได้ส่งพันอันเหมือนที่lecture เมื่อกี้นั่นเพราะถ่อมปอกเรียวได้เตรียมไว้หูอันนี้ขึ้นไม่ถ่อมแทนเห็นไม่ถ่อมแทนก็เบอร์สังจิตมันนำนั่นน่ะมันแค่ว่าได้ the law of little things เนี่ยอันเขาเห็นเนี่ยเขาเห็น1 ชั่วโมงอันนั้น the law of little things เนี่ยเพราะอันนั้นเนี่ยมันพอกันค่อยพอชั่วโมงนำมามันเป็นเหตุมันเป็นตั้งหูอันเป็นก้อนใหญ่มากเอาใจเลยเป็นก้อนเป็นกำthe law of little things เหมือนเช่นน้ำหยดตกมาเป็นตุ่มเป็นตัวมันกว่าอิงพุทธะพระเป็นเสาในธรรมปทานบอกน้ำมันตกมาเป็นหยดใส่ท่าขอมันสร้างเตรียมนะว่าจังนั้นทางแต่ขายามก็หรือขายเอานะพอมีข้อถามนะครับความถามออก3 ข้อนะจองพระใครถามอีสังอัดมิดพันอคันมาสงครามสองได้ยินมูค่ะได้ยินนะได้ยินอคันมาสงครามคาได้เป็นนุเอ็นจันทร์จอมตุ่มบันไดใบโกค่ะจือห้องใจจุงนะครับอันมาได้ครับไปคือมาถามด้วยว่าเจ้าเฮาที่ถือจัดการไล่ลูดิก
ย้อนว่ากวนว่าแนวปฏิมีการนำลายนั่นน่ะเนาะเจ้าซ้ำหาเขาย้ำจึงแล้วก็ดูยิกนะครับจะหาอันดูเรียกแน่เขาสอนบันทีเนี่ยได้เขาสอน academic reading เนี่ยความอังกฤษ2 ข้อนะอังกฤษ2 ข้ออันเอาใจในการสอน efficient reading and effective writing efficient reading หวังพวกคนกองมันใจข้ายาม2 วันด้วยลีกันไหนเพราะจะคุยมันใจข้ายาม4 ชั่วโมงและด้วยเนี่ยข้ายามจะคุยเนี่ยเป็น efficient หรือมัน efficient ห้อง efficient reading ฟองใจเหมือนกันคุยมันใจข้ายามนะมันใจข้ายามนะในโกดโก้เนี่ยนะมันเดี๋ยวใจข้ายามเพราะว่า2 วันเนี่ย1 วัน8 ชั่วโมง16 ชั่วโมงจะคุยมันใจ4 ชั่วโมงมันเปิงเงินค่าเปิงเงิน1 ใน 4เนี่ยนะเปิงเงิน4 ปุ่นเพราะจะคุณดู1 วันเนี่ยมันเดี๋ยวเลยรู้4 วันก่อนนะเพราะจะคุยเหตุการณ์1 วันมันเดี๋ยวเหตุการณ์4มันเปิงเงินเช่นอยู่แท่งนะเปิงเช่นอยู่แท่งดีกรีอันมันเรียนมา4 ปีเนี่ยเปิงอันจะคุยเรียนปีก็เปิงมันเองมันเปิงกัน efficient reading capacity นะเพราะอันเขารู้เนี่ยเพราะว่าเขาป้องใจเขาหมดเอาที่ย้ำมันนะไปด้วยกูตัวเพราะหมดเอาที่ย้ำเพราะเป็นจากไหนคนนั้นป้องเตรียมว่ามัน effective writing นะ effective อันมันเตรียมในเปิ้นป้องใจมันเปิดเตรียมเปิ้นป้องใจก็เป็นอันใดอันเขาดูป้องใจและอันเขาละให้เปิ้นป้องใจ2 อันนี้มันมาแยกกันแหละมาแจกแยกกันไหนมันอยู่ช่องกันโอเคอันนี้เป็น support อันเขาดูลิกนะมันลองข่าวนะก็เพราะเป็นลิกแน่นะเพราะเป็นลิกใต้ก็เรียนอันจะคุดเตรียมลิกอังกฤษนี่เป็นปั๊บ PhD ฮะที่ออกซฟอร์ดเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ลอนดอน Buddhism Education and Politics in Burma and Thailand เป็นมาทัดด้วยในปั๊บวันเขาเตรียมเขาเรียนหนึ่ง paragraph เนี่ยมันที่เลยมี1 issue เว้ยข้อบนนั้นเนี่ยบอกว่าเขามาดูลิกไหนคือหลักเขามาดูลิกไหนเขาจะรู้แค่เขานับคำเดียวใน section อันไหนมันมี paragraph หลายอันเขาจะนับอันไหนตั้งชื่อเขาจะนับเพราะ paragraph มันมี20ไหน issue เนี่ยมันจะมี20อัน issue มันเนี่ยอันลองตั้งเนี่ยจะมี20อันจะมี15 อันก็จะเป็นไรมาอันนี้1 issue เนี่ยมี2 paragraph เนี่ยจะเป็นไรก็เพราะว่า paragraph มันมี20เนี่ย issue เนี่ยลองตั้งมันเลย20เพราะเป็นนั้นเขาจะมาทำถูกกับว่าลองตั้ง20อัน issue 20เนี่ยเป็นอีสันสันเดี๋ยวหาที่ไหนเดี๋ยวหาที่ first sentence เนี่ยเดี๋ยวรู้ sentence 20อันก็ใช่นะมันตับรู้ทั้งหมดเนี่ยเพราะว่า sentence เป็นเพราะว่า paragraph เป็น20อันเนี่ยจะมีเป็นหลายหน้าจะมีเป็น5-6 หน้าอยู่5-6 หน้าเพราะเอาแถวเนี่ยเพราะเอา sentence หน้าต้นแถวเนี่ยจะมีเป็นการเองจะมีเป็นอันปากมันอันปากเนี่ยเขามาด้วยกันเขามาด้วย20 แถว20 แถว20 sentence first sentence of the paragraph เนี่ยด้วยนะอันนั้นอันบนห้องว่า statement ว่าคำบนห้องว่า leading sentence ว่า leading เนี่ยมันเป็นพวนหัวเนี่ยมันหลัดต่างหมู่จุ้มมันหลัดต่างหมู่จุ้มมันก่อนหมดเตรียมเนี่ยนะ first sentence นั่นนะข้อความมันนั่นมันโหมบ้า sentence อันเดียวมาทั้งหมดอังกฤษเขาเตรียมเนี่ยเป็นจากไหนเป็นจากไหนอีทีดีเขาเตรียมเนี่ยมันเป็นจากไหนวะเขาเป็นจากไหนเมื่ออยู่ที่ออกส่วนในเขาไก่เห็นจ้องกันทั้งคู่ที่คู่ก็เหลียวเนี่ยนะเคเตรียมก็เหมือนนั้นอิตาลีเตรียมก็เหมือนนั้นเม็กซิโกเขาจะเนี่ยอันเมืองสเปนิชเขาจะเนี่ยเตรียมก็เหมือนนั้นวะเขาเตรียมนะเขารู้เห็นพี่เอมี4 คนเนี่ยคู่ละเนี่ยว่าสูเนี่ยเหมือนกันหมดเนี่ยเหมือนกันหมดคำไหนก็นั่นแหละเพราะว่าเขามีอันหลุดเตรียมมาเนี่ยเขาจะเห็นมาโหวตมาด้วยเนี่ยข้อความอันเหล่านี้มันลำลองหรือเบอร์ไหนมันเป็นพวนหัวบนไหลเนี่ยเอากลับไว้ที่แถวดังสุดเนี่ย
ว่าดีแถวดังสุดเหมือน เหมือนเจ้าหนังนักป่าเพราะไหนมันจะมีอัน contents มันจะมีอัน6 ข้อมันความนำมันดังนะ6 ข้อที่มี6 อัน6 ข้อ6 อันนั้นมันมาคู่ไว้มีทีละมาคู่ไว้แบบอันไหนน่ะ6 ข้อปั๊บเนี่ย6 ข้อปั๊บไหนพอขึ้นปืดขึ้นอันกว้างมีทีละถ้ามีอันเมื่อไกลนั่นน่ะมีดี contents เนี่ยมีดี contents เนี่ยพอเป็นจังไหนใน contents เนี่ยข้อความอันเป็น keyword มันเป็นอีสานเขาหรือพึกอันไหน keyword มันเป็นอีสานเพราะว่าเขาด้วยเลยซึ่งนั้นเห็นแล้วตอนตั้งสุดในบนว่า a bird's eye view เนี่ยจะเลยด้วยเหมือนซึ่งนั้นว่านกด้วยลงทั้งเตอเนี่ยนกในพวกมันด้วยมันหันไก่มันหันกว้างก็มันหันหัวพิษหัวไก่มันนะมันหันอันดีเทลมันหันก็บนนั้นนะว่าเขาด้วยหลีกนะเขาเดี๋ยวเลยหันอันนั้นได้เดี๋ยวเลยหัน a big picture ได้ใครว่าอีสังไหนกว่าเตรียมชมกูตูเนี่ยเป็นอะไรมันคำไหนเดี๋ยวเลยหันอันนั้นเพราะอันนั้นยาวไหนเขาเลยไอเดียเขาเนี่ยในมันว่าอิชชูอันไหนมันลาดลงในเพราะอันนั้นยาวในขั้นเขาสังเกตการด้วยอันเขาดูบล็อกที่2เนี่ยมันจะด้วยสังใน last sentence เนี่ย paragraph ที่อันนี้เนี่ย last sentence เนี่ยอันนี้ก็ลองที่2เขาเปิดสังมันเป็นคนลบหลังเนี่ยเป็น conclusion มันเพราะเขาด้วย first sentence เลยดัง last sentence เขาออกมาขุบกันในเลยเขามาวนออกว่ามันหวานแน่เพราะว่าแน่paragraph มีเขาด้วยดึกในด้วยเขาดึกด้วยยาวกายก็sentence มัน40กันนะอันนี้เขาผู้ป้องใจไล่ด้วยเล็กเนี่ยมันจะได้ด้วยหลายคำสั่งเนี่ยมือเตียงเนี่ยจะได้ด้วย6 ข้อมันด้วย6 ข้อมันใครว่าสั่งเอาอิชชูมันให้ออกเพราะยาวไหนจะกัดด้วยอีสังเพราะเขาด้วยอันเป็นปั๊บอันด้วย chapter อันก็กัดด้วยอันเป็นsubheading มัน6 ข้อ subheading เอา2อันนั้นนะเอามาห่มกันในเลยวนเพราะตัวยาววนเพราะเขาป่องเสียเนี่ยมันตรงหลังก็อย่าไปคัดเสียตรงอย่าไปจ้าอย่าไปจ้าเพราะป่องเสียเนี่ยมันตรงหลังก็สุกัดด้วยที่ใน Bloom's taxonomy นั่นนะ remember เพราะยาว understand เพราะยาว apply เนี่ย understand เนี่ยเพราะเขาที่หมาย2หมาย1เนี่ยมันดึงปามาคุยมันเฮ็ดจังไหนเพราะเฮ็ดจังไหนบ่ตัวเลียงเนี่ยมันไวอันไหนเฮาก็ฮอดที่ออกส่วนเปลี่ยนตั้งสุดนะเฮาไปไล่นั่นน่ะเฮาไปไล่นะเฮาถ้าได้ตอบเลียงนั่นน่ะที่เลยยืน chapter อันเฮาเตรียมที่หมอก30หน้าเนี่ยก็ตั้งอย่าได้โตกเลยก็เพิ่นสั่งเฮาไล่นั่นน่ะเพิ่นมาตัวเฮาเตรียมไว้ซ้ํเข้มก็มันแม่นเปิงมันแม่นเปิงอันนั้นเขาว่าซึ่งอันนั้นก็เห็นแทงอันนั้นเขาส่งเขาก็เห็นดี English Department เห็นอันเป็นกดนะกดใช่ไหมก็เห็นนะอันคู่คนนั้นมันรู้อันเขาเตรียมนั่นไงมันถามรู้อยากถามพอถามมันเข้าอยู่นะโอ้โหมันหันไปบนนั่นน่ะพอหมดด้วยลิกจึงเอาว่านั่นนะพอแค่เตรียมสามารถเตรียมมาปั๊บนานๆนั่นก็ไม่เพียงเพราะเขาด้วยเนี่ยเขากะหัน thinking process เขากะหันอันไหนไล่อังกฤษไล่อเมริกันเขาเตรียมเนี่ยเป็นอันไหนว่ามันปักเปิงเนี่ยมันเตรียมเลยน่ะมันมีหลายคือมันเหมือนจะหนึ่งว่า academic writing ว่า creative writing ว่า report writing อันเช่นนั้นมันเปิงกันมีอ้อคุยกันเอา issue เช่นนั้นเขาทิ้งเป็นอันเดียวกันเขาในข้าวยามมันนะสังเขาในข้าวยามเนี่ยเขาได้แจกพันยึดจุ่มใน3 ก้อเพราะ3 ก้อเนี่ยเพื่อเขามาอุบกันเนี่ยอ่อนดังสุดเนี่ยมาอุบกันว่าเนี่ยนะก้นอันมีโทรมาเนี่ยอันลาดลงตัวเก่าก็มันเปลี่ยนถามลงเปิ้นก็มันเปลี่ยนมังปกสำลัดลงตัวเก่ามีเดียวก็ถอมเปิ้นเนี่ยมันเปลี่ยนช่างเป็นจังไหนเพราะเป็นจังไหนเพราะเขาติมาเอาไล่เดียวกันในจีว่าเพราะในจริงเพื่อเขาเข้าใจเปิ้นเนี่ย
เพื่อเขาถามเบิ่นเขาถามก้อนนะเขาพึกถามกันก้นน่ะถามก้นสองก้นแทงก้อนมาถามแทงสองก้นแทงก้อนมาถามแทงสองก้นพอเฮ็ดซึ่งไหนเนี่ยเขาเคยถามลองขึ้นลองยี่ลองสุนตุลองอีสังกอลีเพราะเขาทำกันเยอะไหนเพราะว่า exercise อันนั้นเยอะไปหนึ่งในเขามาถอมกันสองใน I'm not alone ก็อันมีปัญหาเช่นนั้นมันจะเก่าไว้มันก้องเก่าเนี่ยเขาป้องกันไหนมาอันนี้อันเขาเคยละที่เมืองเดนมาร์กอันเขามีกฎหมายที่เลยพึกที่ห้องเรียนอายุ6 ขวบถึง16 ขวบนะเขาห้องคลาสเทสนั่นแหละอันพึกถอมกันจังไหนพึกถอมพึกหลับในห้องเรียนอันนั้นเป็นแอคทิวิตี้อันดำรงนะหนึ่งวงเนี่ยเขาไหว้ค่ายอันนั้น1 ชั่วโมงอันนั้น1 ชั่วโมงอันนั้นเป็น communication นะโกนเนี่ยมันขึ้น communicate เลยตั้ง emotion ตัวเก่านะเพราะจังไหนมันเอียงเลยมันขึ้นทัศน์ขึ้นเลยคนอันพักตัวเก่าเลยเนี่ยมันบอกว่ามันมีโทรมาเลยมันขึ้นด้วยขึ้นหัวใจมันหันขึ้นนั่นน่ะมันหันขึ้นแล้วก็ผมหันจังแหละเขาโหยตราไผ่มานปลูกนึงว่ามาทูสักแค่เนี่ยมันหลักล่ในกิฟต์อัพแบบนี้นะคนเช่นนั้นนำมือคนเช่นนั้นนำให้แลใครคัดใจกินเหล้าโถยาแบบนั้นก็ ethical standard เช่นนั้นใครยีบอ่ะใครจ้อมาเฮ็ดจังไหนแบบเฮ็ดนั่นแหละมันเอาตกก่ะเพราะมาอยู่ที่ภาย psychology ด้วยนั่นแหละมันเป็นอีกเขาเทเลยด้วยคนฉะนั้นเป็นคนเปลี่ยนเทเลยมี compassion ต่อเขาเพราะว่าเขาได้เอาภายเขากว่า impose นะมันจังว่าสุดท้ายเฮ็ดอันไหนเนี่ยมันเข้าหูกันเดียวเข้าหูเพราะเขาใครเขาป้องใจเขาเนี่ยอันนี้หรือเปิ้นเนี่ยเขาป้องใจเขาเลื่อนตั้งเนี่ยเขาป้องใจเขาตั้งเรื่องเจ้าครูอากาศศิลป์ในไล MA ที่ลอนดอนมาเปิดพระหิตาที่วัดเงียนเปิดห้องเรียนเล็กๆลูกอ่อนอันมาฮอดที่มันเนี่ยนะร้อนเล็กๆรอบเนี่ยเขามี trauma ก็อันมันจังไว้คู่นางยิงฉะนั้นเขาทำหูจะไหนนะหูจะไหนเลยเพราะร้อนฉะนั้นมาขมองได้ลัดกว้างในเรียนโก้เขาเกียรติปันคนโหเขาห้องเขากะเรียนในวางห้องเฮียนตีนั้นเนี่ยจูเฮ็ดอันนั้นเนี่ยเดินสุดเนี่ยหลอนเนี่ยมันใจมากลองเขาดูลองอบอุ่นแน่น่ะลองอุ่นใจแน่น่ะนะลองอุ่นใจในคำพ้องได้ไรมากสิบอกนั่นน่ะอยู่ที่เฮือนบางปอกปอมีพิษกันบางปอกอันปอกเมลาดความซ้ำอยู่ตั้งเหนือเสียลาดไม่เหลือถอมลุกใครเป็นอีสังถอมเช่นไหนเฮ็ดซึ่งในพวกเขาใหญ่มากซึ่งในเขาก็หมดถอมเบิ้ลอันเขายามหันมากเขาก็ยามหันมากซึ่งนั้นขึ้นเป็นข้อทำแทงคองพอมีข้อทำกัน我这在个怎么样的看啊？เพราะมีเขาขึ้นอย่างขึ้นนะเขาขึ้นหูขึ้นอันหันหลับนั่นเองเขาโมปัญญาถูกก่อนวางในขึ้นวนขึ้นอันเจ้าก่อเฮ็ดนั่นเมื่อในก่อนนั่งในห้องเฮียนตัวบ่ยาวอันนี้ก็เรียกกูของมูเนี่ยพอทำเตรียมเลยมา 2-3 ตัวแค่เดียวกูเอามูลเขาเพื่อใส่ในเขา participate กันนะเขาเป็นไรเนี่ยพอเฮ็ดเลยนำเดือนนั้นเขาเลย2 ห้องเฮียนแค่เดียวกูเอามูลด้วยนะ3 ห้องเฮียนแค่เอาเรียวกูเอามูลนั่นมันรู้เปิ้นมาเอากูเอามูลเขาพอเปิ้นมาเอากูเอามูลเขาเนี่ย
เหมือนเฮาว่าเมื่อไก่กากซอลองซื้อใจเนี่ยก็มีในมือเบิ่นเปิ้นมายองเฮาไหนมันเหมือนจังว่าเฮาบ่นุ่งโคเหลียวบ่นุ่งโคเหมยอ่ะถ้ามันไปซื้อใจไรก็เปิ้นซั่นน่ะคนนั้นหิมเฮาไปว่าเอามื้อในสุนงโคเหมยยาล่ะนะคำไปตักแน่นพวกเขาตักจังไห้โจมแน่ๆค่าคันโคเหมยเฮาเนี่ยมีในเขาก็มีในเฮาที่ตี้ในโคเหมยเฮาเนี่ยมันมีกาคันติเตอันนี้เป็นเฮาเนี่ยอันลดการขันคบมาเนี่ยก็เบิ่นนั้นเพราะว่าเฮาคัดใจซื้อมาลูกค้าขันคบมาอยู่พื้นน่ะคัดใจซื้อมานั่นเฮาดูแลเอากงเอาหมุนเฮาเพราะใครว่ามันห่างจ้าก็เลยใครว่าเพราะใครเจอก็เลยถูกใจก็เลยถูกใจก็เลยอันนั้นเฮาถึงดูแลเอากงเอาหมุนเพราะเฮาหมอกงเอาหมุนจังไหนกำไหนเฮาเอาหมักตาให้กันด้วยเพิ่นโอ้เขาก็เหมือนเฮาเขาคัดใจจังไหนนะเพราะเป็นจังไหน common humanity นั่นนะ common humanity นั่นนะเขากะหันอันเหมือนกันน่ะพวกกัดด้วยอันเหมือนกันน่ะเขากวงไงพวกกัดด้วยอันเหมือนกันน่ะนี่กูบางพวกนั้นเขาก็โกเพียดนะเขาโกเพียดเขาไปแต่เขาด้วยอันเหมือนกันนั่นน่ะพวกกัดด้วยว่าโอ้เขาเนี่ยก็อยู่จำตัวจำใจเขาก็หมกกูเหมือนเขาเดี๋ยวกินหนูแย่เหมือนเฮามีลองตุกลองขี่เหมือนเฮาพวกกัดด้วยจังไหนเจอเนี่ยมันโกมก็ไปอีดูเขาป้านน่ะอีดูเขาป้าในบนห้องว่า common humanity เพราะความปาลีห้องอนัตตาเนี่ยอนัตตาหมอกกันได้นะในเอาในมาผากผันนะทั้งคู่เขาทั้งดอกเห็นเขาที่กอดไตหมอปันแห้งถูกเก่าก้อนหมอปันแห้งถูกเก่าเนี่ยติ้นหมอปันแห้งเปื่อนน่ะก้อนหมอปันแห้งเปื่อนเนี่ยติ้นดูแลอ่อนโหเปื่อนติ้นเป็นผู้อ่อนโหเปื่อนก็เหมือนจักหนังพุทธพระเป็นเจ้าสิทธัตถะนะมีใจตรวนไม่หย่องตรวนโพธิตั้งนกมายาเนี่ยมาติกมันเจ้าในเจิงเจ้าเนี่ยก็มังกำในขึ้นทางถึงตัวเก่าเมื่อเปลี่ยนจากนั้นมามันจะเฮ็ดสังมันจะขึ้นวนขึ้นว่าเขาเลยเฮ็ดอีสังมาไหนขึ้นเขาวนขึ้นเนี่ยขึ้นเอากุเอามูลซะนั่นเอากุเอามูลซะนั่นน้ำเจอเนี่ยมันใหญ่มาหนาเฮียงมาหนากำเนี่ยนะมันใจเลี้ยวใหญ่มาหนาใหญ่มาด่านหือเนี่ยเหมือนน้ำน้องว่ะเนี่ยเปิ้นเฮ็ดอุปมานี่จังคือไหนนางผีก้อมาปั่นคนโหงไอ้แหละน้ำในพ่นน้องหลายเสียงอันนั้นเป็นอุปมาทั้งนอกอุปมาทั้งในเรื่องว่าแห้งใจทั้งในแห้งใจมุทิตาในแห้งน่ะก็เบิดนั้นพอมีตั้งอย่าผืนไม้อีออดเนี่ยอย่าไปลืมว่าเจ้าเขาคัดใจมาหนังไหนยาวมีลองคัดใจมาหนังไหนขึ้นกับวนลองคัดใจเช่นนั้นเองเอาเช่นนั้นขึ้นมาเป็นฟาวเดชั่นมาเป็นพื้นฐานขึ้นนี่ขึ้นเหยียบขึ้นในนั้นเมื่อไกลดร.รูแฮนสันว่า inner strengths are built upon positivity positive experience positive experience อันเขามีมาเนี่ยลองคัดใจเขาเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่เตะเป็น foundation ที่เตะเพราะว่าเขากัดด้วยอย่างนั้นเนี่ย inner strength เขาเนี่ยแห่งใจเขาเนี่ยมันได้ใหญ่มาไม่ได้กว้างมาเพราะว่าเขาก็โมหันบ้า inner strength ของก็อันมีหิมความมันจะเนี่ยแห่งใจเขาเนี่ยเผาขึ้นยาเข้มไหนก็บทนั้นสินทำบอกครัววนจำจากว่าผีหิมอำไรก้นหิมอำไรซาดอยหิมอำไรนะเอ็นเฮียงใจเขาไหนนะพอหิมก็อำไรพอใครมาวางว่าเจ้าคู่เจ้าล้านเนี่ยมีดีป่องแล้วพอใครมาว่าเป็นปากก็ว่าเพราะว่าเขาหมดปันแห้งตกเขาเนี่ยมันเปียงสุดเทหันหนึ่งนะอันมืออะไรนั่นมือปวดมาเลือนผายหมอก2 เดือนนั่นก้นโด่งผายซึกเขามาตีเขาแต่เปิ้นก็อ่อนกันป้องเขาอ่อนกันวางเขาคุยกับเขาแต่เขามั่นใจนะเขามั่นใจตัวเก่าการเขาเฮ็ดก็มีน้ำอันเขาเฮ็ดมาเอาก็มีดังน้ำอันเขาเฮ็ดเอามีดังน้ำอันเขาได้เฮ็ดอะไรแทงมีดังน้ำเขาอยู่ไว้อันนั้นเขาอยู่ไว้อันนั้นมันเป็นเช่นนี้เขาบอกว่าเขาพึกอันแน่พึกอันเขาอ่อนกันพึกก็แปล
อันเขาพึกปัดได้ในลูกเห็นเขาคือคู่เขาปันข้าวยามตัวเก่าเยวันเนี่ย2-3 นาทีก็แบง2-3 มินิทก็แบงครับหกปันแห้งตัวเก่าเพราะเป็นไรแน่ๆมื้อแน่ก็ได้ปันแห้งอุ้ยก็เขาก็องค์ที่5ที่ปันแห้ง2ก็แทงปองมาที่ปันแห้ง3ก็พอเฮ็ดถึงไหนไหนเป็นพวนหกหมดบ่เป็นพวนหกหมดอันนั้นน่ะอันหัวหน้ายาวเคยเป็นก้นเก่าก็พักเก่ากับหัวก้นเก่าก็เป็นพวนโหทั้งหมดน่ะพวนโหนว่าแน่มันหมอวนถับเพิ่นนั่นน่ะคนเก่ากับเนี่ยวนถับเพิ่นให้เพิ่นพออะไรกินเนี่ยเอาพักมาจ้อมเนี่ยกูก็เก่ากับนั่นน่ะคนนำกินเสียงเฮาย้อนผันปอนที่ไหนนะผันปอน